กิจกรรมการบ้านงานมอบหมายหรือแบบทดสอบที่เปิดให้ผู้เรียนเข้าทำและตรวจให้คะแนนผ่านระบบโดยผู้สอนหรือเป็นการกำหนดให้ระบบตรวจให้คะแนนแบบอัตโนมัติคะแนนทั้งหมดของผู้เรียนจะถูกบันทึกไว้ซึ่งเราสามารถคลิกดูคะแนนได้ที่เมนูเกรดระบบจะแสดงข้อมูลของผู้เรียนทุกคนในทุกกิจกรรมเราสามารถส่งออกไฟล์คะแนนได้โดยการคลิกที่ drop down แล้วเลือก export ที่ export as ให้เลือกรูปแบบของไฟล์คะแนนโดยในตัวอย่างนี้จะเลือกเป็น Excel Spreadsheet จากนั้นเลือกกิจกรรมที่ต้องการส่งออกเป็นไฟล์คะแนนโดยสามารถเลือกเฉพาะบางกิจกรรมหรือเลือกทั้งหมดแล้วคลิกดาวน์โหลดค่ะ